ณใจกลางผืนป่าดิบชื้นแห่งรัฐยะโฮประเทศมาเลเซียที่นี่มีเรื่องเล่าถึงสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่สืบทอดกันมานานนับศตวรรษมันถูกเรียกขานในหลายชื่อทั้งโอรังมาวัชโอรังดาลัมและชื่อที่น่าเกรงขามจากชนเผ่าโอรังอัสลีว่าฮันตูยารังกีกีซึ่งแปลว่าผีฟันห่างแน่นอนครับว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเยติหรือบิ๊กฟุตแห่งทวีปอเมริกาเหนือและมีอีกหลายแห่งทั่วโลกที่มีตำนานเหล่านี้ในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นอันมาสแห่งรัสเซียเยาวีแห่งออสเตรเลียเยเรินของจีนอุกุมาแห่งอเมริกาใต้โตกอลอเชแห่งแอฟริกาและโอรังเพนเด็กแห่งอินโดนีเซียทำให้น่าสงสัยครับว่าถ้าเป็นเพียงตำนานเพราะเหตุใดจึงถูกเล่าขานในหลายพื้นที่ทั่วโลกได้ขนาดนี้ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจตำนานแห่งโอรังมาวัชอสูรผู้พิทักษ์ป่าลึกแห่งมาเลเซียกันครับโอรังมาวัชถูกเล่าขานว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสองเท้ามีความสูงราว 2.4 ถึง 3 เมตรร่างกายกำยำปกคลุมด้วยขนสีดำทึบมีลักษณะคล้ายลิงขนาดใหญ่แต่สามารถยืนและเดินตัวตรงได้เช่นเดียวกับมนุษย์ทว่าพฤติกรรมของมันกลับไม่ได้ดุร้ายก้าวร้าวตรงกันข้ามมันถูกบรรยายว่าเป็นสัตว์ที่ขี้อายและมักหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ดำรงชีวิตด้วยปลาในลำธารและผลไม้จากสวนของชาวบ้านโดยมีรายงานว่าอาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวซึ่งสะท้อนถึงโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนแม้บันทึกการพบเห็นจะย้อนไปได้ถึงปี 1871 แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องราวของโอรังมาวัชโด่งดังไปทั่วโลกเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2005 เมื่อคนงาน 3 คนในเขตกัมปงมาวายใกล้กับเมืองโกตาติงกีได้รายงานการพบเห็นครอบครัวโอรังมาวัชขณะเดินอยู่ริมแม่น้ำกินจินเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เพียงสร้างความตื่นตัวแก่สื่อมวลชนแต่ยังนำไปสู่การค้นพบรอยเท้าขนาดมหึมาความยาวกว่า 46 เซนติเมตรพร้อมร่องรอยอื่นๆอีกนับร้อยรอยจุดประกายให้เกิดปรากฏการณ์ที่สื่อขนานนามว่ามาวัชเมเนียความตื่นตัวจากเหตุการณ์ในปี 2005 นำไปสู่การเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรัฐบาลแห่งรัฐยะโฮโดยการผลักดันของดร.วินเซนต์ชาวนักสิ่งแวดล้อมและสมาชิกสมาคมธรรมชาติมาเลเซียได้ให้การสนับสนุนการจัดตั้งทีมสำรวจอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปี 2006 มุขมนตรีแห่งรัฐยะโฮในขณะนั้นคือดาโตอับดุลกานีโอตมานได้ประกาศจัดตั้งทีมนักวิทยาศาสตร์เพื่อภารกิจตามหาโอรังมาวัชอย่างจริงจังทำให้มาเลเซียนั้นกลายเป็นประเทศแรกในโลกที่รัฐบาลให้การสนับสนุนการค้นหาสิ่งมีชีวิตลึกลับในลักษณะนี้พื้นที่เป้าหมายหลักคืออุทยานแห่งชาติเอนดาวรมปินซึ่งมีขนาดกว้างใหญ่เกือบ 50,000 เฮกตาร์เทียบเท่ากับประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศความหนาแน่นของป่าและความทุรกันดารของพื้นที่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ซ่อนตัวอยู่จริงการสำรวจครั้งประวัติศาสตร์นี้ดึงดูดนักวิจัยจากนานาชาติทั้งสิงคโปร์สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ทั้งการหล่อรอยเท้าการวิเคราะห์ตัวอย่างและการติดตั้งกล้องดักถ่ายในป่าลึกแม้ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดถึงการมีอยู่ของโอรังมาวัชแต่การสำรวจครั้งนี้ก็ได้เผยให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพอันน่าทึ่งของผืนป่าแห่งนี้สำหรับชนเผ่าโอรังอัสลีโอรังมาวัชไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งจิตวิญญาณในความเชื่อของพวกเขาผืนป่าคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณผู้พิทักษ์และโอรังมาวัชก็คือหนึ่งในนั้นชนเผ่าเซเมลายในรัฐปาหังมีความเชื่อเรื่องวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าที่เรียกว่าเซโกซึ่งสะท้อนถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติความเชื่อนี้อย่างรากลึกแม้ในหมู่ชาวมาเลย์ที่นับถือศาสนาอิสลามมานานหลายศตวรรษดังที่แม็กซ์เวลล์นักวิชาการยุคอาณานิคมบันทึกไว้เมื่อเกือบศตวรรษก่อนว่าสำหรับชาวมาเลย์ป่าใหญ่ที่ห่อหุ้มล้อมรอบเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติความเชื่อเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานแต่เป็นรากฐานของจารีตปฏิบัติที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติการจะเข้าป่าตัดไม้หรือล่าสัตว์จำเป็นต้องประกอบพิธีเพื่อขออนุญาตจากดวงวิญญาณเสียก่อนในแวดวงวิทยาศาสตร์ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดคือการเชื่อมโยงโอรังมาวัชเข้ากับ Gigantopithecanthus แบคไคลิงยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา
มันมีความสูงได้ถึง3เมตรน้ำหนักประมาณ200 ถึง 300 กิโลกรัมและอาศัยอยู่ในป่าทึบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อหลายแสนปีก่อนจะสูญพันธุ์ไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเมื่อประมาณ 295,000 ถึง 215,000 ปีก่อนขณะที่ญาติสนิทอย่างลิงโอรังอุตังสามารถรอดชีวิตได้ดร.วินเซนต์ ชาวเสนออีกแนวคิดหนึ่งว่าโอรังมาวัชอาจจะเป็นลูกหลานของโฮโมเอเร็กตัสบรรพบุรุษของมนุษย์ยุคใหม่ที่อาจปรับตัวและวิวัฒนาการเป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่นในคาบสมุทรมาลายูอย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งยังคงมองว่าการพบเห็นดังกล่าวอาจจะเป็นการจำแนกสัตว์ผิดพลาดเช่นหมีหมาหรือซันแบร์ที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติแต่ความสอดคล้องกันของคำให้การจากพยานหลายปากก็ทำให้ปริศนานี้ยังคงรอคอยการพิสูจน์ต่อไปประเด็นที่สำคัญที่สุดของตำนานโอรังมาวัชคือการเชื่อมโยงอย่างไม่อาจแยกจากกันระหว่างสิ่งมีชีวิตลึกลับกับการอนุรักษ์ผืนป่าดร.วินเซนต์ ชาวได้เคยเตือนไว้ว่าเขากังวลเรื่องของการรอดชีวิตของโอรังมาวัชเพราะมันได้สูญเสียบ้านเกิดดั้งเดิมไปแล้วหลายส่วนของป่าได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นไร่ปาล์มน้ำมันข้อมูลชี้ว่าอัตราการตัดไม้ทำลายป่าในมาเลเซียเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 จากการขยายพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันและการพัฒนาต่างๆการค้นหาโอรังมาวัชจึงไม่ได้เป็นเพียงการผจญภัยแต่ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อรักษาระบบนิเวศที่เปราะบางนี้ไว้เรื่องราวของโอรังมาวัชยังได้สร้างผลกระทบในวงกว้างโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการศึกษาแม้จะมีความพยายามจัดทัวร์ตามรอยในระยะแรกแต่ปัจจุบันรัฐบาลได้จำกัดการเข้าถึงพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์ในเชิงวิชาการปริศนานี้ได้กระตุ้นให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพเช่นการวิเคราะห์ DNA จากสิ่งแวดล้อมหรือการใช้กล้องอินฟราเรดรวมไปถึงการศึกษาด้วยเทคโนโลยีไบโออะคูสติกก็เป็นอีกหนึ่งผลพลอยได้ที่สำคัญซึ่งเป็นการวิเคราะห์เสียงเพื่อติดตามความหลากหลายทางชีวภาพโดยอุปกรณ์บันทึกเสียงสามารถเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์จากป่าปฐมภูมิและพื้นที่ที่มีกิจกรรมของมนุษย์ซึ่งแม้จะยังไม่พบโอรังมาวัชแต่ก็ได้ข้อมูลอันล้ำค่าของสัตว์ป่าหายากชนิดอื่นๆมาแทนแต่ภัยคุกคามที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการขยายตัวของเมืองซึ่งอาจทำให้ความรู้ดั้งเดิมของชาวโอรังอัสลีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้เลือนหายไปตลอดกาลปัจจุบันจึงมีความพยายามเปลี่ยนทิศทางการอนุรักษ์โดยเน้นการทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นผ่านองค์กรอย่างเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งมาเลเซียเพื่อเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับการวิจัยสมัยใหม่แม้ว่าภารกิจหลักในการตามหาโอรังมาวัชจะยังไม่บรรลุผลแต่การสำรวจครั้งประวัติศาสตร์ในผืนป่าแห่งเอนดาวรมปินกลับมอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับโลกวิทยาศาสตร์นั่นคือการค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเป็นที่รู้จักมาก่อนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่ยังคงซ่อนเร้นอยู่หนึ่งในนั้นคืออันโซเนียแอนดาวเอนซิสคางคกพิษขนาดจิ๋วที่มีความยาวเพียง 17-28 มิลลิเมตรมันโดดเด่นด้วยดวงตาสีแดงเข้มและเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ลำตัวสีดำสนิทตัดกับจุดสีส้มสดใสและมักอาศัยอยู่ตามลำธารสายเล็กๆใต้ร่มเงาของป่าทึบอีกชนิดที่น่าสนใจคืออินเกอร์โรไฟรันัสโกลัมหรือคางคกโกลัมซึ่งได้ชื่อมาจากเสียงร้องทุ้มต่ำคล้ายเสียงไอของตัวละครในวรรณกรรมชื่อดังมันมีขนาดเล็กเพียง 27-28 มิลลิเมตรมีลำตัวสีส้มและแถบขาวพาดกลางหลังการสำรวจในครั้งนั้นได้เพิ่มรายชื่อสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยืนยันในอุทยานแห่งชาติเอนดาวรมปินขึ้นสู่ตัวเลขกว่า140สายพันธุ์ประกอบด้วยสัตว์ไม่มีขา1ชนิดสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก51ชนิดเต่า6ชนิดสัตว์เลื้อยคลานจำพวกจิ้งจก39ชนิดและงูอีก43ชนิดซึ่งนับเป็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนสายพันธุ์ที่ถูกค้นพบถึง 33% จากข้อมูลเดิมที่มีอยู่มันคือข้อพิสูจน์ว่าภายในผืนป่าแห่งนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอคอยการเปิดเผยตำนานโอรังมาวัชกำลังเผชิญกับความท้าทายและมิติใหม่ๆการเข้ามาของสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เรื่องราวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันก็เสี่ยงต่อการบิดเบือนข้อมูลวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างภาพยนตร์ก็ได้นำตำนานนี้ไปตีความใหม่ไม่ว่าโอรังมาวัชจะมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ในฐานะสิ่งมีชีวิตแต่ในฐานะสัญลักษณ์แห่งการอนุรักษ์ป่าไม้และความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นจริงแล้วตำนานของมันเป็นมากกว่าการตามล่าหาสัตว์ลึกลับ
และเป็นเครื่องมือสำคัญที่ปลุกจิตสำนึกและย้ำเตือนเราทุกคนครับว่าโลกใบนี้ยังคงมีความลี้ลับอีกมากมายที่รอการค้นพบขณะที่ภารกิจที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องบ้านอันเป็นมรดกของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ต่อไปสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ